การเจรจาสงครามการค้าช่วงนี้นี่ทรายว่ามันเบี่ยวขึ้นเรื่อยๆ เช่นสกอตต์ แบสเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาบอกจีนเลยว่าถ้าจะเจรจากันนะเอางี้คุณไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซียได้ไหมล่ะโอ้โหมันเป็นคำถามที่แบบจีนเนี่ยเขาแบบกำลังเอนจอยกับการมีน้ำมันกับมีก๊าซธรรมชาติราคาถูกจากรัสเซียมากเลยนะบอกเลยว่าวิธีที่จีนเนี่ยเขาครองตลาดโลกได้ด้วยราคาที่มันถูกขนาดนี้ไม่ว่าอเมริกาจะคิดผลิตอะไรขึ้นมาจีนผลิตตามแล้วแบบได้ราคาถูกสุดๆก็เพราะว่าต้นทุน Q0 ของเขาก็คือพลังงานมันถูกสุดๆเลยก็เขาไปได้พลังงานจากรัสเซียไงมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จีนจะเลิกซื้อพลังงานจากรัสเซียแต่ทีนี้คำถามคืออเมริกากล้าเสนอข้อเสนอขนาดนั้นน่ะไม่มีอะไรในมือเป็นกลยุทธ์ไปกดดันจีนหน่อยหรอพูดเลยว่ากดดันตรงๆคงยากหน่อยแต่ถ้าไปกดดันประเทศเล็กประเทศน้อยที่เป็นทางผ่านการค้าของจีนอันนี้ทรายว่าได้และที่เราต้องดูคลิปนี้กันนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะความต้องการของสหรัฐอเมริกาที่อยากจะให้จีนเลิกยุ่งกับรัสเซียเลิกซื้อพลังงานรัสเซียไม่ใช่เป็นแค่เพราะว่าอเมริกาเกลียดรัสเซียและก็ไม่ใช่เป็นแค่เพราะว่าเรื่องของงบดุลการค้าแต่นี่มันหมายถึงความมั่นคงแล้วไม่ใช่แค่ระดับประเทศด้วยความมั่นคงระดับโลกเลยจ้าสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR Code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่องทราย Money Monster กันได้ง่ายๆก็แค่กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาคุยกันแล้วก็ที่อยากให้ทำที่สุดก็คือกด subscribe ให้หน่อยเพื่อเขาวหน้าทรายลงคลิปเราจะได้เจอกันไงและอีกช่องทางหนึ่งนะคือทรายเพิ่งเปิดช่องใหม่ค่ะช่องทราย Happy Monster ตอนนี้คอนเทนต์มันเล็กนิดเดียวแบบน้อยเนาะแต่ว่าคือถ้าทำมาหากินแล้วอยากจะให้ชีวิตมันสมดุลหาอะไรสนุกๆทำกันมันจะต้อง Happy Monster กันด้วยฝากกด subscribe อีกช่องหนึ่งให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะมาเราไปดูคำพูดเต็มๆของคุณสกอตต์ แบสเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกากันนะคะว่าเขาพูดยังไงเกี่ยวกับเรื่องของ tariff แล้วก็การไม่อยากให้ใครไปซื้อพลังงานจากรัสเซียเลยคือสกอตต์ แบสเซนพูดอย่างนี้ค่ะว่าประเทศไหนก็ตามซื้อน้ำมันจากรัสเซียเราหมายถึงสหรัฐอเมริกาจะจัดภาษีนำเข้าให้เลย 100%และจะบอกพี่น้องชาว EU เอาไว้ด้วยนะว่า secondary tariff เนี่ยใช้กฎเดียวกันแปลเป็นไทยแล้วก็ยังแปลไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวแปลให้ง่ายกว่านี้มันแปลว่าถ้าจีนนะยังจะกล้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียอีกนะไอภาษีนำเข้าที่ลดลงมาให้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยเป็น 100%แล้วบอกกับทีม EU เลยนะว่าไม่ต้องเข้าไปเป็นทางอ้อมให้เขาเลยนะเพราะถ้ากล้าเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวโดนตัดขาดไปพร้อมๆกับจีนเนี่ยแหละนะภาษาง่ายเลยปะซึ่งจีนเขาไม่น่าจะทำตามข้อเสนออะไรใดๆของสหรัฐอเมริกาอันนี้เป็นไปได้มากอยู่แล้วนะคะแต่ถามว่า EU จำเป็นที่จะต้องทำตามข้อเสนอของสหรัฐอเมริกาไหมว่าต้องไม่ไปเป็นทางผ่านการซื้อน้ำมันรัสเซียให้จีนด้วยนะไม่อย่างนั้นอเมริกาจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใส่ EU ให้มากกว่านี้ทีนี้เราต้องมาดูนะคะว่าอเมริกาสำคัญกับ EU มากขนาดไหนชาร์ตนี้เลยค่ะสีดำคือ EU ขายของให้อเมริกาส่วนสีฟ้าคืออเมริกาขายของให้ EU วันนี้เรามาดูกันหลักๆคือฝั่งที่ EU ขายของให้อเมริกานะคะหมายถึงเงินเข้า EU ค่ะจะเห็นว่าแท่งสีดำมันสูงกว่าสีฟ้าในทุกๆเซกเตอร์เลยโดยเฉพาะอันที่1 medical and pharmaceutical นะคะพวกยาพวกการแพทย์อะไรพวกนี้ค่ะ EU ขายให้สหรัฐอเมริกาทำรายได้อยู่ปีละประมาณ 129,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์นะคะ EU ขายให้อเมริกาได้ปีละ 67,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐเหล็กค่ะ EU ขายให้อเมริกาได้อยู่ปีละประมาณ 17,300 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ยังมีพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้ที่ EU เนี่ยก็ทำรายได้จากอเมริกาได้อยู่ปีละ 9,600 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ยังแค่ส่วนเดียวนะบวกกันนี่ก็คือเกือบ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วค่ะที่เป็นรายได้ที่ EU ทำได้จากการขายของให้สหรัฐอเมริกานั่นแปลว่าถ้า EU ไม่ทำตามคำเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาแล้วก็รายได้ส่วนนี้
เกือบ300,000 ล้านเนี่ยนะมันจะต้องโดนกระทบแน่นอนค่ะมันจะต้องหายไปไม่มากก็น้อยและโดนัลด์ทรัมป์ก็รู้ถึงสิ่งนี้ค่ะแต่ถามว่าสกอตต์ แบสเซนเนี่ยเป็นถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกากล้ายื่นข้อเสนอใส่จีนพูดเลยว่าไม่ซื้อพลังงานจากรัสเซียได้ไหมถ้ากล้ายื่นขนาดนี้โดยที่ไม่ได้มีอะไรมาบีบจีนเลยอ่ะจานนี้จืดเลยจืดเกินซึ่งการยื่นข้อเสนอระดับรัฐมนตรีของสหรัฐอเมริกาแบบนี้มันมาพร้อมกลยุทธ์การโจมตีแน่นอนค่ะแต่จะตีแบบตีตรงแสกหน้าจีนเลยไหมไม่น่าทำได้ถ้างั้นเอาไงดีตีไอ้ประเทศเล็กๆที่จีนใช้เป็นทางผ่านเนี่ยแหละเอ้าเหมือนประเทศกูโดนด้วยนี่ไงสหรัฐอเมริกาถึงส่งจดหมายมาให้ไทยไงว่าแบบเอาดีๆนะเดี๋ยวจะโดนขึ้นภาษีคราวนี้เนี่ยไม่ใช่25จะไปเป็น36%ชอบเป็นทางผ่านให้จีนดีนักใช่ไหมซึ่งไอ้36%เนี่ยถ้าเกิดว่าไทยได้ tariff จากสหรัฐอเมริกาเยอะขนาดนั้นเนี่ยเอาจริงๆตามเทคนิคอลแล้วเราไม่ได้เป็นคนที่จะต้องเสียไอ้36%นะนู่นผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาเขาเป็นคนที่จะต้องเสีย36%แต่ถามว่าถ้าเราเอาของเราไปขายในสหรัฐอเมริกาแล้วผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกาเขาจะต้องจ่ายแพงขึ้นอีก36%นั่นก็คือความสามารถในการแข่งขันของเรามันลดลงใช่ไหมคะมันคือเราจะเอาของไปขายที่ประเทศเขาได้ยากขึ้นหรือเป็นไปได้ว่าอาจจะขายไม่ได้เลยก็ได้มันก็จะกลายเป็นความเดือดร้อนสู่ผู้ส่งออกในประเทศไทยนี่แหละค่ะยิ่งตัวเลขมันเยอะมันก็จะยิ่งกระทบเยอะเพราะก็แปลว่าเราจะขายของออกได้ยากขึ้นและถ้าถามว่าอุตสาหกรรมการส่งออกของไทยถ้ามันโดนกระทบแบบขายให้อเมริกาไม่ได้เนี่ยมันจะกระทบรุนแรงไหมมันกระทบไปหมดทั้ง supply chain อุตสาหกรรมเลยค่ะเพราะว่าอุตสาหกรรมการส่งออกอ่ะใครที่เป็นซัพพลายให้กับอุตสาหกรรมการส่งออกแล้วก็แบบโดยรอบที่ทำการค้ากับอุตสาหกรรมการส่งออกมันก็กระทบกันหมดค่ะและถ้าเกิดว่าอุตสาหกรรมอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำเงินทำรายได้ทำกำไรได้สิ่งที่จะตามมาก็คือซัพพลายใช่ไหมซัพพลายเออร์แล้วหลังจากที่จะตามมาอีกก็คือพวกพนักงานเนี่ยแหละค่ะบริษัทไม่มีรายได้จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างพนักงานแล้วก็โดนเลย์ออฟก็คือตกงานกันอีกนั่นแหละซึ่งสหรัฐอเมริกามียื่นข้อเรียกร้องมานะคะว่าถ้าเกิดว่าไทยไม่อยากจะโดนขึ้นภาษีกีดกันการค้าเยอะขนาดนั้นเป็น36%ก็มีทางออกเหมือนกันค่ะก็คือให้ประเทศไทยไปเขียนมาให้ชัดๆเลยว่าสินค้าที่ไทยส่งมาขายที่อเมริกาเนี่ยไปแยกมาอันไหนไทยแท้อันไหนลูกครึ่งอันไหนลูกเซี่ยวจีนบอกมาให้หมดซึ่งถ้าเกิดว่าไทยทำขนาดนั้นจริงๆเนี่ยนะถามว่าทำได้ไหมมันคงทำได้แหละแต่ว่าเราก็ต้องโดนจีนเขามาเหมือนกันใช่ปะซึ่งไอ้กรณีที่โดนแบบนี้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยค่ะประเทศอื่นๆที่เป็นทางผ่านของประเทศจีนเพื่อเอาไปขายของให้สหรัฐอเมริกาเขาก็โดนด้วยถามว่าไอ้ประเทศที่อยู่ตรงกลางเป็นประเทศเล็กๆอย่างไทยแลนด์เนี่ยนะคะอเมริกาก็กดดันมาเราจะทำตามหันหน้าไปเจอจีนก็แบบเฮ้ยกูคงไม่รอดมันเหมือนกันแหละมันเสียศูนย์ได้นะเพราะว่าจีนก็คือซัพพลายเออร์เป็นต้นทุนเป็นสินค้าต้นทุนที่ถูกที่สุดในโลกเราไม่สามารถที่จะหาต้นทุนซัพพลายเออร์อะไรได้ถูกกว่าจีนแล้วใช่ไหมส่วนอเมริกาค่ะเขาก็ privilege มากเลยนะคะเพราะเขาคือคุณลูกค้าไงคะข้างหนึ่งก็ซัพพลายเออร์ที่เราจะหาคนอื่นมาแทนได้ยากอีกข้างหนึ่งก็คุณลูกค้าที่เป็น top spender ของเราทำไงดีอะเอาเป็นว่าใครเป็นรัฐบาลตอนเนี้ยเข้าใจยากหมดทุกทางซึ่งถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกานะจะไล่ต้อนทุกทางไล่ต้อนทุกประเทศที่เป็นทางผ่านการส่งออกสินค้าจากจีนไปสหรัฐอเมริกานะแบบพวกที่ส่งอ้อมไปสหรัฐอเมริกานะมันจะคิดเป็น 70% ของการส่งออกทั้งหมดของจีนเลยค่ะซึ่งตัวเลข 70% ของการส่งออกเนี่ยมันใหญ่มันเยอะมากแล้วถ้าเกิดว่าสหรัฐอเมริกาคิดจะใช้วิธีนี้นะคือกดดันจีนตรงๆไม่ได้ก็เลยไปบีบประเทศที่จีนใช้เป็นทางผ่านแทนถามว่าจีนเจ็บไหมเจ็บจีนเจ็บแน่แต่ไม่ได้เจ็บคนเดียวละประเทศฉันเจ็บด้วยและมีเพื่อนอีกหลายๆประเทศเจ็บด้วยค่ะและซึ่งงานนี้นะสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้สนใจด้วยนะว่ามันจะเป็นของแบบ finish good เท่านั้นคือบอกเลยว่าถ้าไอของชิ้นนี้เนี่ยมันแบบมีความเป็นแบบสัญชาติลูกครึ่งลูกเซี่ยวจีนเชือกเส้นนี้มาจากประเทศจีนอเมริกานับหมดแปลว่าตอนนี้เนี่ยนะยิ่งแบบในช่วงที่กำลังแบบ
สหรัฐอเมริกาไม่แน่ใจว่าตัวเองจะชนะสงครามการค้าแบบชนะขาดได้หรือเปล่าสิ่งหนึ่งที่เขาทำเลยเพื่อที่จะกดดันจีนเนี่ยก็คือล่อนจดหมายค่ะไปให้ทุกๆประเทศเลยนะคะที่เป็นเทรดพาร์ทเนอร์เป็นประเทศที่แบบเป็นเส้นทางการค้าของจีนนะคะว่าถ้ายังจะทำการค้าแบบนี้กับจีนอยู่ต่อไปแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็จะขึ้นภาษีแบบทาริฟใส่คุณแบบสูงขึ้นเป็นตัวเลขเท่านี้เลยยอมเราสิเราจะลดให้ถ้าถามในมุมของประเทศที่เป็นคนได้จดหมายนี้จากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะว่าถ้ายังไม่ยอมเลิกเป็นพาร์ทเนอร์เทรดพาร์ทเนอร์กับประเทศจีนเป็นทางผ่านให้ประเทศจีนแล้วก็เดี๋ยวจะต้องโดนทาริฟที่สูงขึ้นกว่านี้เป็นประเทศที่ได้จดหมายก็คงรู้สึกไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันกดดันแรงเหลือเกินไม่ว่าจะจากอเมริกาหรือว่าจากจีนเนี่ยแต่อีกด้านหนึ่งค่ะอย่าลืมนะอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกค่ะว่าไอ้ทาริฟตัวเนี้ยที่สหรัฐอเมริกาตั้งขึ้นใครเป็นคนจ่ายทางเทคนิคแล้วคือผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาเป็นคนจ่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถามว่าระหว่างประเทศที่ได้รับจดหมายเนี่ยกับประชาชนของสหรัฐอเมริกาที่กำลังรอติดตามข่าวอยู่ใครจะกรี๊ดหนักกว่ากันเป็นไปได้ว่าผู้บริโภคสหรัฐอเมริกาผู้ประกอบการสหรัฐอเมริกาจะต้องเป็นฝ่ายที่กรี๊ดหนักมากที่สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือกำลังรอลุ้นข่าวเหมือนกันว่ากำลังเตรียมตัวว่าฉันจากนี้ไปจะซื้อของจากที่ใดในโลกก็ตามมันจะแพงขึ้นเธอแต่งานนี้ค่ะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเขาไม่ได้นิ่งนอนใจไม่ได้ปล่อยให้ประชาชนของเขาแบบอกสั่นขวัญแขวนนะคะเพราะว่าฮอร์วาร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาเขาออกมาพูดเลยนะคะว่าไอ้นโยบายที่เขาทำร่วมกันกับคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการที่ส่งจดหมายออกไปหาประเทศต่างๆทั่วโลกตอนนี้ว่าเราจะขึ้นภาษีกีดกันการค้าใครเท่าไหร่บ้างเนี่ยนะมันจะเป็นนโยบายที่ชาวอเมริกันเนี่ยจะต้องชอบฟังเสียงค่ะ Oh, they're going to love the deals that President Trump and I are doing. I mean, they're just going to love them. โอเคงานนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชาวสหรัฐอเมริกาเขาจะชอบนโยบายส่งจดหมายอันนั้นมากขนาดไหนนะคะแต่ว่าเรามาดูฝั่งประเทศที่ได้รับจดหมายกันบ้างดีกว่าค่ะว่าสภาพตอนนี้จะยังโอเคกันอยู่ไหมย้อนกลับไปที่บอกว่าถ้าเกิดว่าทรัมป์เนี่ยไปกดดันทุกๆประเทศที่เป็นทางผ่านเป็นเทรดพาร์ทเนอร์ของจีนมันจะเท่ากับกระทบ 70% ของการส่งออกจีนไปสหรัฐอเมริกาใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือคิดเป็นประมาณการนะคะรายงานจาก Bloomberg บอกว่ามันคือ 2.1% ของ GDP ในกลุ่มประเทศอาเซียนที่เป็นทางผ่านเลยนะคะแปลว่าถ้าจีนยังไม่ยอมหยุดซื้อพลังงานจากรัสเซียสหรัฐอเมริกาจะลงโทษโลกทั้งใบเพื่อกดดันจีนคนเดียวแต่บอกเลยนะว่าเรื่องนี้ที่สหรัฐอเมริกาเขาจะต้องเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เพราะว่าไม่อยากให้จีนไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียเพราะว่าไม่ชอบหน้ารัสเซียหรือว่าไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของดุลการค้าแต่เรื่องของการที่สหรัฐอเมริกาไม่อยากให้จีนไปซื้อพลังงานราคาถูกจากรัสเซียเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคงและไม่ใช่แค่ความมั่นคงระดับประเทศด้วยความมั่นคงระดับที่ว่าใครจะครองโลกเลยแหละเพราะว่าในเศรษฐกิจยุคใหม่เนี่ยเศรษฐกิจใหม่นะพวก High Technology AI Semiconductor EV 3D Printing อะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันจะต้องใช้พลังงานเยอะมากๆอย่าง Data Center เนี่ยต้องใช้พลังงานเยอะขนาดไหนเพราะฉะนั้นในเกมนี้เนี่ยนะใครที่มีพลังงานราคาถูกกว่ามีโอกาสชนะมากกว่าและนี่คือหนึ่งในเหตุผลหลักที่สหรัฐอเมริกาไม่อยากให้จีนเนี่ยได้ครอบครองพลังงานราคาถูกเอาไว้ค่ะซึ่งเกมนี้จีนเขาก็ดูท่าทางว่าไม่ยอมแพ้นะคะกับเกมการกวาดลงทุนในพลังงานจีนเขาก็มีแผนมีนโยบายใดๆที่แบบตั้งเป้าไว้ว่าจะเป็นเจ้าจะเป็นเทพแห่งเทคโนโลยีของโลกนี้ให้ได้เหมือนกันแหละซึ่งถามว่าการที่จีนได้พลังงานราคาถูกจากรัสเซียมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเหตุผลเลยนะที่ทำให้ช่วง 2-3 ปีหลังการพัฒนาการของเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมใหม่ของจีนมันโตเร็วมากๆไปดูกราฟนี้กันค่ะเราจะเห็นว่าตั้งแต่ที่จีนได้พลังงานราคาถูกจากรัสเซียมาช่วงปี 2022 นะจะเห็นเลยว่ามาจนถึงปี 2024 มัน exponential curve ขนาดไหนนี่โค้งหักศอกมากๆว่าจีนกลายเป็นประเทศที่ผลิตพลังงานได้เยอะที่สุดในโลกแล้วเยอะที่สุดเนี่ยไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะมากกว่าสหรัฐอเมริกาบวก EU บวกอินเดียผลิตพลังงานอีกนะเพราะฉะนั้นต้นทุน Q0 ก็คือพลังงานเนี่ยถูก
ที่เหลือมันจะถูกตามมาค่ะดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เราจะเข้าใจว่าทำไมจีนถึงสามารถผลิตทุกอย่างได้ถูกมากๆขนาดนี้ใช่ป่ะลองนึกดูนะถ้าเรามีพลังงานที่ถูกกว่าเราสามารถที่จะผลิตแบบเซมิคอนดักเตอร์ที่คุณภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่ามากๆได้อะแล้วถามว่าผู้ประกอบการในโลกอะเขาจะเลือกอะไรซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยจีนเล่นเกมพลังงานเยอะมากๆในคลิปก่อนหน้าทรายเคยมีเล่าให้ฟังว่าจีนมีไปลงทุนในอินโดนีเซียนะเป็น1,000,000,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยเพื่อที่จะทั้งขุดแล้วก็ทำโรงถลุงอลูมิเนียมในอินโดนีเซียด้วยและเพิ่งจะวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะบลูมเบิร์กรายงานว่าจีนเนี่ยไปลงทุน 167,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในการทำแบบเมกะเขื่อนขนาดมหึมาที่ทิเบตเพื่อที่จะสร้างเขื่อนนี้ให้มันกลายเป็นแบบแหล่งพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกทั้งที่จุดนี้ความเสี่ยงเยอะมากคือมันมีความเสี่ยงเรื่องของโครงสร้างธรรมชาติอะไรใดๆแล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ตั้งที่มีความเป็นไปได้ว่าจะทำให้เกิดข้อพิพาทกับอินเดียด้วยแต่ก็ต้องมารอดูว่าแบบอินเดียเขาก็อยู่ใน BRICS เนาะว่าแบบแต่เขาก็ตีกับจีนเรื่องข้อพิพาทชายแดนอะไรมาตลอดต้องไปดูว่ามันจะสามารถสำเร็จแล้วลุล่วงไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าโครงการเมกะแดมอันนี้ก็คือเขื่อนขนาดมหึมาที่ทิเบตอันนี้ที่จีนไปลงทุนสำเร็จนะมันจะสามารถผลิตพลังงานสะอาดได้3 ล้านเมกะวัตต์ต่อชั่วโมงซึ่งจะกลายเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยแล้วพอดูว่าแบบเฮ้ยงานก่อสร้างใหญ่ขนาดนี้เกิดขึ้นเราไปดูอะไรดูเลยเงินมันไหลจ้าเงินใครไหลก็ไปดูบริษัทที่ลงทุนเลยค่ะ China Energy Engineers ฮ่องกงนะคะหุ้นขึ้นเลย 51% บริษัทหัวซิงซีเมนต์นะคะเป็นบริษัทซัพพลายค่ะโอ้โหหุ้นขึ้นแบบดีดโป้งเท่าตัวนี่ถ้าเกิดว่าใครจะเล็งลงทุนอะไรที่แบบอยู่ในจีนที่เกี่ยวกับโครงการอะไรเงี้ยก็ลองไปศึกษาไปหาดูเลยนะว่าใครเป็นซัพพลายเออร์มันก็มีหลายอย่างจะแบบจะเหล็กจะโครงสร้างพื้นฐานจะนู่นนี่นั่นแล้วมันเป็นอะไรที่แบบใหญ่แล้วก็กินเวลายาวเรียกว่าโครงการนี้ถ้าเกิดว่าทำได้นะถ้าไม่รวยเละก็ล่วงเละไปเลยเพราะว่าเงินมันใหญ่มากซึ่งส่วนตัวทรายเนี่ยถ้าถามว่าเกมระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนทรายมองว่าสหรัฐอเมริกาจะสามารถชนะได้นะในระยะสั้นหรือในระยะกลางค่ะเพราะว่าเขามี power มากๆที่จะกดดันเขากดดันประเทศไหนก็ได้แหละตอนนี้เพราะว่าอำนาจที่สหรัฐอเมริกาสร้างมาเนิ่นนานมันยังอยู่ใช่ป่ะแต่วิธีการที่เขาใช้ตอนนี้ต่างหากที่มันอาจจะทำให้เกมระยะยาวหรือว่าความยั่งยืนเนี่ยมันอาจจะไม่มั่นคงขนาดนั้นเพราะวิธีการที่สหรัฐอเมริกาเอาชนะอยู่ตอนนี้คือการตีทุกคนโดยรอบไม่ได้เป็นการสร้างในขณะที่จีนตอนนี้จีนคือไม่ได้เน้นตีใครแต่ถ้าเกิดใครทำจีนบอกว่าจีนสู้กลับนะแล้วจีนเอาคืนด้วยแต่จีนเนี่ยเน้นในเกมระยะยาวค่ะคือไปลงทุนด้านพลังงานจะอลูมิเนียมในอินโดนีเซียจะเป็นเขื่อนขนาดยักษ์ในทิเบตหรือว่าก่อนหน้านี้ที่ทรายเคยเล่าให้ฟังเรื่องทอเรียมเนาะที่มันเป็นการประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าจะเล็กๆแต่ก็มีแนวโน้มว่าจะทำให้มันแบบขยายใหญ่ขึ้นซึ่งถ้าเกิดว่าสำเร็จขึ้นมาเนี่ยอย่างที่อธิบายให้ฟังไปว่าโลกเราในยุคใหม่มันใครได้เป็นเจ้าพลังงานคนนั้นก็มีโอกาสที่จะครองโลกมากกว่าแต่ถามว่าความเสี่ยงของจีนมีไหมมีแน่นอนค่ะเพราะว่าช่วงนี้ที่จีนทำแบบเมกะโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆขึ้นมาใช่ปะอย่าลืมนะว่าจีนก็เคยทำเมกะโปรเจกต์มาแล้วก็คือ BRI ใช่ปะก็คือการทำโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกแบบรถไฟความเร็วสูงอะไรเงี้ยทำพอร์ตท่าเรือไปทั่วโลกใช่ปะแต่ BRI อ่ะก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบสวยขนาดนั้นไม่ได้สามารถทำรายได้หรือว่าทำกำไรได้คุ้มทุนขนาดที่คาดการเอาไว้ตั้งแต่แรกยังมีบริษัทจีนที่แบบติดหนี้มหาศาลจากไอโครงการ BRI นี้อยู่เหมือนกันสุดท้ายแล้วทรายรู้สึกว่าคำว่าสงครามการค้านะถ้ามองในแง่ของการลงทุนมันจะเป็นแค่อะไรที่ผ่านมาแล้วผ่านไปเล็กๆแวบเดียวเลยสิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องมองในเกมระยะยาวว่าถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนยาวๆมีโอกาสตรงไหนที่เราจะสามารถมาเป็นต้นน้ำของเศรษฐกิจใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ไปวิ่งตามในสิ่งที่มันแบบโตเจริญเติบโตกันไปหมดแล้วศึกษากันดีๆแล้วก็แอคชั่นอยู่ภายในความเสี่ยงที่รับได้นะคะ